บทที่แล้วพูดถึงคนไปแล้วนะคะ บทนี้ค่ะเรื่องสำคัญมากๆอีกอย่างนึงก็คือ เรื่องของการเงินแล้วก็ความสามารถในการทำกำไรของผู้ประกอบการนั่นเองค่ะพี่แนนบทนี้จริงๆเนี่ยต้องถอนหายใจเพราะว่า คงหนีเรื่องการคำนวณไม่พ้นนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องเงินถูกไหมคะแน่นอนที่สุดว่าเงินเนี่ยจะเป็นดัชนีชี้วัดความสามารถในการที่จะบอกได้ว่าผู้บริหารหรือผู้ประกอบการคนนั้นน่ะมีความสามารถมากน้อยเพียงใดต้องยอมรับว่าเราทำธุรกิจเราก็ต้องคาดหวังกำไรถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวสำคัญเนี่ยก็คือกำไรจะเป็นตัวชี้วัดว่าผู้บริหารคนนั้นเนี่ยมีความสามารถก็ในบทนี้นะคะจะมีเนื้อหาอยู่2ส่วนส่วนแรกก็คือจะนำท่านผู้ชมเนี่ยไปทำความรู้จักกับดัชนีชี้วัดทางการเงินนะคะซึ่งดัชนีชี้วัดทางการเงินเนี่ยมันมีหลายตัวมากทีนี้แต่ละตัวเนี่ยวัตถุประสงค์ในการที่จะอธิบายหรือศึกษาเนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันเช่นในระยะสั้นเราจะดูความสามารถทางการเงินเขาด้วยดัชนีอะไรในระยะปานกลางหรือในระยะยาวนะคะนอกจากดัชนีชี้วัดทางการเงินแล้วในบทนี้เนี่ยก็จะมีตัวอย่างเกี่ยวกับการคำนวณและแน่นอนว่าแบบฝึกหัดเนี่ยผู้ที่สนใจก็จะต้องเข้าไปทำแบบฝึกหัดด้วยเพราะว่าจะเป็นตัวเช็คว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะคะทีนี้ดัชนีชี้วัดทางการเงินเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมีหลายตัวมากแต่ว่าในเนื้อหาเนี่ยเราจะหยิบยกตัวที่สำคัญสำหรับผู้ประกอบการในระดับเริ่มต้นก่อนนะคะแต่ถ้าสมมติว่าบริษัทของคุณหรือธุรกิจของคุณเนี่ยก้าวไปในตลาดหุ้นหรืออยู่ในขั้นของการขายหุ้นเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยอาจจะเนื้อหาเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงตรงนั้นนะคะเราจะต้องนำเรียนก่อนว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นดัชนีชี้วัดการเงินแบบเบื้องต้นก่อนนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็จะมีรายวิชาที่ศึกษาในรายละเอียดเชิงลึกเช่นถ้าสมมติว่าต้องการซื้อหุ้นหรือทำกำไรในตลาดหุ้นเนี่ยมันก็จะต้องเข้าไปศึกษาเช่นการศึกษาอนุพันธ์ทางการเงินต่างๆอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะมากมายอันนี้ก็จะเป็นการเงินแบบพื้นฐานหรือว่าเบสิกนะคะอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าเป็นความสามารถในการทำกำไรก็จะเป็นดัชนีที่บ่งบอกว่ากำไรที่ผู้บริหารเนี่ยได้สร้างขึ้นเนี่ยมันสะท้อนหรือแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของบริษัทในแง่มุมไหนนะคะทีนี้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นของบทนี้เนี่ยคือจริงๆมันเป็นตัวเลขเราอุตส่าห์คำนวณมาละก็ขั้นต่อไปคือเอาตัวเลขเนี่ยไปแปลความแล้วก็ดูว่าธุรกิจของเราเนี่ยมันมีความเข้มแข็งหรือมีจุดอ่อนตรงไหนแล้วก็เอาจุดอ่อนตรงนั้นไปวิเคราะห์แล้วก็บริหารจัดการซะเพื่อปิดจุดอ่อนนั้นการเงินต้องใช้ดัชนีด้วยนะคะต้องเอาเครื่องคิดเลขเข้ามาด้วย ตอนดูวิดีโอเอาละค่ะตอนนี้พร้อมกันหรือยังคะพร้อมที่จะไปคำนวณพร้อมๆกันแล้วเครื่องคิดเลขพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะ